เด้อนี่ไปงานรับกันพี่น้องนี่กับเสาร์วันศุกร์พี่น้องวันศุกร์ที่อะไรเนี่ยที่เสาร์หาแล้วใช่ไหมวันที่เสาร์หาแล้วพี่น้องมีมาลงที่นี่เพื่อเอาลำบากพอการไปการมาเนี่ยพี่น้องเลยยากถนนหนทางเขาบอกกินเลยงานทันพลังวันนี้เป็นนี่ก็รถเที่ยวไปเที่ยวมากันนี่แหละมันเลยเป็นเดี๋ยวจะเลนนี่เป็นทาง3 เลนกลายเป็นเลนเดียวละน้องเอ้ยอยากมาทอนอเมริกาเนี่ยนะเป็นเสียละบ้าน้องจะเศร้าบ้านเอาโอ้ยนอนเสยอยู่ตี3 โมงต้องได้ตื่นได้ลงไปงานไปการลำบากลำบนการเดินทางไปยากแล้วมันเหยียบเบรกว่ะทางกับมืออีกเนาะรถติดอีกเนาะครับวันนี้พี่น้องไปงานใช้คนทำงานนั่นแหละมาทางใกล้ไว้เดี๋ยวนี้ก็ขี่ได้แต่34 33เดี๋ยวนี้ครับผมไว้เดี๋ยวนี้มันแรง55 60 ไมล์ต่อชั่วโมงมีมาติดทางไปแรกสายธรรมดาแล้วนี่นะครับเศร้าๆจะตี 3ผมมีรถแต่ว่ามื่อนี้เนี่ยมันแม่นอย่างรถมันหลายปกติเลยรถเยอะปวดเลยโอ้เจ้าขับรถไว้แท้เจ้าเก่งแท้คอยสิทำชาแท้เจ้าขับไปแท้เจ้าเก่งเนาะเล่นเด้อพอขี่เด้อประมาณอย่าสนิทเด้อสะดวกพี่น้องต่องานเข้าการเลยสิไปโคราชนะครับนั่นไว้จะโมงต้องไปก่อน1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเพื่อป้องกันบ่ให้รถติดเพื่อบ่มีแท็กซี่พี่น้องแบบนี้แหละนี่เศร้าเป็นงานเข้างานตี 4พี่น้องไปตี 3ในประเทศตี 4ก็ยังสิฮอดบ่ล่ะนี่เยอะเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ออกเก็บเสียงได้พอดีสปอร์ตเสียงออกแล้วแต่ว่ามีมาหลายแก่ละการออกเก็บเสียงที่หมดก่อน
อกเลยติ้วๆเลยก็ระบบกินทางอีกเลยอยากได้เงินเขาพี่น้องเลยต้องได้มางานแต่เช้าเนี่ยเออครับเนี่ยน้ำมันแดงขึ้นให้คนน้ำพี่น้อง
เอาเบิ่งเป็นเนาะนี่เอาเบิ่งเป็นเนาะหมุนโอ้โหรอดบ่กูนี่โอ้โหพี่น้องโอ้โหโอ้โหมันบดสุดถนนโอ้โหเอาโชคดีโชคดีรอดไหมเนี่ยโอ้มันไม่มีเกียร์อัพเลยเนาะว่าไงถนนนี้จะเข้าได้ไหมเนี่ยดูสิโอ้โหพี่น้องเอ้ยเอาไปเบิ่งด้วยกันพี่น้องอ่าบ่ปวดถนนเลยเอาไปแล้วโอ้โหสุดยอดพี่น้องสุดยอดนี่ละครับพอมาฮอดตรงทางนี่เก่งๆป้านี่ป้านี่มันเก่งป้านี่เข้ามาได้โอเคป้าถือดูเอาเลยปวดพี่นะอ่อนแล้วพี่น้องขอบใจเด้อเสือฟ้า